ถ้าเราอยากเช็คว่าเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้ไหมให้เช็คจาก3สัญญาณนี้นะครับ1ก็คือว่าเพื่อนที่เราคบตอนนี้นะครับหรือคนที่เราคลุกคลีด้วยตอนนี้นะครับเราเนี่ยกำลังคลุกคลีอยู่กับใครกลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องทางการเงินและเขามีพฤติกรรมยังไงเกี่ยวกับการสร้างรายได้หรือจะทำให้เขามีโอกาสนะครับที่จะเกิดผลลัพธ์ทางการเงินได้อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าบางอย่างนะครับกลุ่มหลายๆกลุ่มก็บางทีก็จะยึดกับตำแหน่งอะไรก็มีนะครับแต่การเงินยังไม่ผ่านก็เยอะแต่เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมาเช็คว่ากลุ่มคนที่เราคลุกคลีด้วยครับเรามีแนวคิดคล้ายๆกับเขาคือคนกลุ่มไหนสัญญาณข้อที่2ครับก็คือว่าสื่อที่เราเสพครับวันนี้เราเสพสื่อเกี่ยวกับอะไรสื่อที่เราเสพเนี่ย